สวัสดีครับผมแม็กซิมโดมครับเย้ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นท่อนโซโล่เพลงเล่นของสูง Big Ass นะครับผมเพลงนี้ที่ผมจะมาแนะนำผมจะตั้งสายปกตินะครับและเล่นอยู่ในคีย์ B นะครับผมก็ท่อนโซโล่จะเป็นคอร์ด B คอร์ด E นะครับนะครับจะเป็นตอนแรกเล่นด้วยโน้ตแรกนะครับเดี๋ยวผมลองเล่นท่อนโซโล่ให้ดูมันจะเป็นจะเป็นการเล่นโน้ตซ้ำไปซ้ำมานะครับผมก็ตอนแรกสุดเลยเนี่ยก่อนเข้ามันจะมีริทึมมาก่อนนะครับหนึ่งชุดใช่ไหมครับแล้วพอชุดหลังเนี่ยมันจะมีโน้ตแทรกเข้ามาแต้วแต้วแต้วตอนแรกเล่นอันนี้จะเล่นที่สายสองเนี่ยเป็นหลักนะครับเล่นสายสองนะครับจะเป็นสไลด์จากช่อง12ไปช่องที่7ครับอันนี้คือโน้ตแรกที่เข้าเริ่มโซโล่มาเลยนะครับประมาณ3ที่แล้วก็มาตอนนี้ก็จะเป็นช่อง12 11นะครับเน้นสไลด์นะครับไอโซโล่นี้จะเน้นสไลด์12 11แล้วกลับมา12ครับแล้วก็มาช่องที่7นะครับคือจะดีดทีเดียวก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ผมจะดีดทีเดียวเล่นอย่างนี้5รอบนะครับแล้วว่ารอบที่6เนี่ยจริงๆมันต้องสไลด์มาช่องที่19นะครับนะครับแต่ว่าผมเนี่ยเวลาผมเล่นสดเนี่ยผมชอบเปลี่ยนโน้ตจากสาย2ช่อง19เนี่ยมาเป็นสาย1ช่องที่14ครับเพราะมันง่ายกว่าเพราะว่าโอกาสพลาดมันน้อยด้วยเวลาเราสไลด์ไปลึกๆเนี่ยเวลา1คือเพี้ยนง่ายอาจจะแบบเล็งช่องแบบเพี้ยนง่ายแล้วแบบจังหวะอาจจะกลับมาไม่ทันนะครับผมก็เลยโยกโน้ตมาเป็นโน้ตตัวนี้ครับเพราะว่ามันเป็นโน้ตเดียวกันแล้วก็พอมาส่วนอื่นก็เล่นเหมือนเดิมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเล่นช้าๆให้ดูนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับไงพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเย้